การวัดและประเมินมุ่งค้นหาและพัฒนาความสามารถหรือสมรรถภาพของผู้เรียนหน้าที่หลักในการวัดและประเมินผลการศึกษาก็คือการตรวจสอบผลการเรียนการสอนเพื่อการปรับปรุงการเรียนการสอนการสรุปผลการเรียนการสอนและการตัดสินผลการเรียนถ้าพิจารณาจากบทบาทหน้าที่ดังกล่าวนี้ชี้ให้เห็นความสำคัญของการวัดและประเมินที่มีต่อภาระงานต่างๆหรือต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาการจัดการเรียนการสอนโดยการที่จะนำผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ทั้งในด้านการเรียนการสอนด้านการบริหารจัดการและด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยด้านการเรียนการสอนการวัดและประเมินผลนะครับนับว่ามีความสำคัญที่ให้ประโยชน์โดยตรงต่อการจัดการเรียนการสอนมากทั้งนี้เพราะกระบวนการวัดและก็การประเมินผลเนี่ยจะช่วยให้ได้ข้อมูลที่เป็นผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอันเกิดจากการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่นับว่ามีคุณค่าต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องในการนำผลการเรียนรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดการศึกษาด้านตัวผู้เรียนนะครับผลการวัดที่แสดงผลการเรียนรู้จะช่วยบ่งบอกความสามารถในการเรียนรู้ความก้าวหน้าความงอกงามของการเรียนรู้รวมถึงศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ที่เกิดจากการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนหลายด้านนะครับทั้งด้านของการพัฒนาปรับปรุงการเรียนรู้เมื่อผู้เรียนได้รู้ระดับความสามารถจุดเด่นหรือจุดด้อยของตนเองรวมไปถึงการตัดสินใจเลือกแผนการเรียนหรือการประกอบอาชีพหลังจากที่ผู้เรียนได้รู้ระดับความสามารถความถนัดหรือความสนใจของตนเองแล้วก็รวมไปถึงสภาพการเรียนหรือความสำเร็จในการเรียนของผู้เรียนด้วยเมื่อได้รู้ระดับความสามารถความก้าวหน้าหรือความงอกงามในการเรียนระดับผลการเรียนและก็ศักยภาพในการเรียนรู้ของตนเองครูผู้สอนนะครับผลการวัดหรือผลการเรียนรู้จากการเรียนการสอนที่ได้มาและที่บ่งบอกระดับความสามารถของผู้เรียนเนี่ยนะครับรวมทั้งความโดดเด่นความด้อยของผู้เรียนทั้งด้านความรู้ความสามารถทักษะการปฏิบัติคุณลักษณะต่างๆโดยผลการวัดหรือผลการเรียนรู้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวครูผู้สอนดังนี้นะครับด้านแรกก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขข้อบกพร่องของผู้เรียนการพัฒนาหรือปรับปรุงการเรียนการสอนในการเลือกวิธีสอนการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียนรวมไปถึงการสรุปหรือตัดสินผลการเรียนในการบ่งบอกระดับความสามารถการตัดสินผลผ่านไม่ผ่านในรายวิชาที่ทำการสอนตลอดจนการเลื่อนชั้นหรือการจบหลักสูตรการศึกษาและด้านสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรายงานผลสรุปในการจัดการเรียนการสอนให้ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนได้รับทราบด้านผู้ปกครองนะครับการรายงานผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ที่บ่งบอกระดับความสามารถและจุดเด่นด้อยของผู้เรียนมีความสำคัญและก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองมากทำให้ผู้ปกครองเข้าใจในตัวบุตรหลานได้รับทราบผลการเรียนรู้ความก้าวหน้าในการเรียนรู้และก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีโอกาสในการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนชี้แนวทางแก่บุตรหลานได้ถูกต้องตามระดับความสามารถความถนัดและความสนใจของบุตรหลานของตนได้ด้วยด้านการบริหารจัดการในการจัดการศึกษาการบริหารจัดการนับเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะทำให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดผลจากการวัดหรือผลจากการเรียนรู้ของผู้เรียนมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการทั้งทางด้านการบริหารงานและการแนะแนวการจัดกิจกรรมในส่วนของการบริหารงานนะครับจากข้อมูลและข้อสรุปสภาพการจัดการเรียนการสอนเนี่ยสามารถใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการวางแผนการปฏิบัติงานการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมโครงการการประเมินผลการปฏิบัติงานตลอดจนการประเมินคุณภาพภายในการจัดการศึกษาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาภาระงานและการจัดการศึกษาของสถานศึกษาหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยด้านการแนะแนวและการจัดกิจกรรมผลจากการวัดหรือผลการเรียนรู้ที่บ่งบอกระดับความสามารถความถนัดความสนใจของผู้เรียนนะครับมีประโยชน์ต่อครูผู้ทำหน้าที่และก็รับผิดชอบในส่วนงานการจัดกิจกรรมการแนะแนวการศึกษาและอาชีพรวมไปถึงต่อผู้บริหารสถานศึกษาด้วย
ซึ่งการชี้แนะแนวทางในการเรียนการเลือกแผนการเรียนการศึกษาต่อการเลือกอาชีพซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนมีความมั่นใจมีกำลังใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นในส่วนของการสนับสนุนหรือส่งเสริมการจัดกิจกรรมทั้งในกิจกรรมวิชาการกิจกรรมสร้างลักษณะนิสัยเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพเต็มตามศักยภาพของตนและการสร้างสัมพันธภาพและความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองชุมชนและก็ท้องถิ่นในการพัฒนาการศึกษาและการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาด้วยด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยผลการวัดหรือผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับนับว่าเป็นข้อมูลสำคัญต่อการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะครูผู้สอนและก็ผู้บริหารสถานศึกษาในการค้นหาวิธีการสอนสื่อกิจกรรมแบบฝึกที่มีประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับความสามารถของกลุ่มผู้เรียนหรือคิดค้นทดลองนวัตกรรมสื่อเทคโนโลยีในการพัฒนาการศึกษากล่าวคือถ้าผลการวัดหรือผลการเรียนรู้บ่งบอกระดับความสามารถของผู้เรียนก็สามารถนำข้อมูลมาเป็นเหตุเป็นผลในการคิดค้นวิธีการสอนหรือพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นถ้ามีเทคนิควิธีสอนหรือสื่อการสอนที่หลากหลายก็สามารถค้นคว้าหรือสรุปเพื่อบอกประสิทธิผลของวิธีสอนประสิทธิภาพของสื่อที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นนะครับการรายงานผลสรุปผลสำฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนก็สามารถสรุปรายงานในเชิงวิจัยหรือนำข้อมูลมาศึกษาค้นคว้าเพื่อจัดทำงานวิจัยได้อีกด้วยจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะเห็นว่าการวัดและประเมินผลมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาทุกขั้นตอนซึ่งการวัดและประเมินผลทางการศึกษาจะเกี่ยวข้องกับคำ3คำด้วยกันคำแรกคือการทดสอบคำต่อมานะครับการวัดผลและการประเมินผลซึ่งการทดสอบในมุมของการศึกษานะครับจะหมายถึงการนำเสนอชุดคำถามที่เรียกว่าข้อสอบหรือแบบทดสอบที่มีมาตรฐานให้ผู้สอบได้ตอบในส่วนของการวัดผลนะครับการวัดผลหมายถึงการวัดคุณลักษณะของบุคคลจากผลการตอบคำถามในแบบทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อแสดงคุณค่าเชิงปริมาณหรือตัวเลขที่วัดได้ในการวัดผลนอกจากใช้แบบทดสอบแล้วนะครับยังรวมถึงการใช้เครื่องมืออื่นๆเพื่อรวบรวมข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพด้วยเช่นการสังเกตพฤติกรรมการสัมภาษณ์การตรวจผลงานต่างๆที่กำหนดให้ผู้ประเมินนะครับทำกับเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งเพื่อตีความหรือสรุปคุณค่าออกมาถือเป็นกระบวนการประเมินผลการประเมินผลนะครับการประเมินผลเป็นกระบวนการอย่างมีระบบที่นำข้อมูลจากการวัดผลมาตีค่ามาตัดสินคุณค่าของผู้เรียนซึ่งการวัดผลและการประเมินผลเป็นกระบวนการที่มีความต่อเนื่องกันเมื่อมีการวัดผลจะทำให้ได้ข้อมูลและก็รายละเอียดหลายด้านเมื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งเพื่อตีความหรือสรุปคุณค่าออกมาถือเป็นกระบวนการประเมินผลการประเมินผลนะครับจะมีความถูกต้องเที่ยงตรงเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถูกต้องของผลการวัดถ้าผลของการวัดถูกต้องการประเมินก็จะมีความเชื่อถือได้มากแล้วก็ตรงกับความเป็นจริงแต่ถ้าผลของการวัดผิดพลาดนะครับการประเมินก็จะผิดพลาดไปด้วยเมื่อเราพิจารณาการวัดผลกับการประเมินผล2คำนี้มีความแตกต่างกันครับเมื่อพิจารณาการวัดผลนะครับการวัดผลเป็นการกำหนดรายละเอียดจำนวนหรือปริมาณการกระทำอย่างละเอียดทีละด้านใช้เครื่องมือเป็นหลักผลที่ได้เป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับแล้วก็อาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในส่วนของการประเมินผลนะครับเป็นการกำหนดระดับคุณค่าตัดสินลงข้อสรุปรวมเป็นข้อชี้ขาดผลการตัดสินใช้ผลการวัดเป็นหลักโดยพิจารณาตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าผลที่ได้เป็นการตัดสินใจและต้องอาศัยการใช้ดุลยพินิจ